สวัสดีครับเจฟซาเตอร์ครับก็หนาวนิดหน่อยครับเสื้อมันซีทรู สบายดีครับสบายดีครับก็ตอนนี้ในเรื่องพาร์ทเพลงก็ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ครับแล้วก็จะมีไซด์โปรเจกต์ที่ทำกับศิลปินหลายๆท่านเหมือนกันครับผมแล้วก็ฝั่งแสดงก็จะมีที่ไปถ่ายซีรีส์ที่เกาหลีครับผมซีรีส์เนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมนุษย์ต่างดาวที่มีผมก็จะเล่าไม่ได้ เป็นเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วก็มันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่งที่เจ้าของร้านเบเกอรี่ก็คือเป็นน้องวาโคตซึ่งเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยผมซึ่งในเรื่องนั้นจะเกี่ยวอะไรมนุษย์ต่างดาวจะเกี่ยวอะไรกับขนมปังไงต้องฝากติดตามด้วยครับผมว่ามันค่อนข้างเยอะนะมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันคือความกล้าที่จะเอาตัวเองออกมามากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเราคุยกับตัวเองบ่อยเวลาที่เราทำงานเพลงผมไม่ได้แค่คุยแบบข้างในผมพูดออกมาเลยผมคุยแบบอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยในห้องในขณะทำเพลงอะไรเงี้ยก็จะเอาเรื่องตัวเองมาความชอบตัวเองซาวที่แบบตัวเองชอบอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะควักออกมาหมดเลยในเชิงงานเพลงอะไรเงี้ยว่าผมอยากได้ซาวแบบนี้แล้วมันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบเรื่องแบบพอมันเพลงมันออกมาแล้วมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็ของผมมันก็จะแบบต้องเป็นแบบที่ผมคิดไว้เลยอะไรเงี้ยส่วนพาร์ทงานแสดงเนี่ยผมจะค่อนข้างจะต้องทิ้งตัวเองไว้เยอะเหมือนกันจะเอาตัวเองเข้าไปแค่แบบ10อย่าง 20% เพราะว่า 80% มันต้องเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆที่เราได้รับบทมาให้เป็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการไปเป็นตัวเองในตัวละครมันเป็นได้แต่ว่าควรจะน้อยมากๆครับมันแบบ 10% 20% เพื่อที่มีสติในการจำคิวจำบททุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ 80% คือต้องเป็นตัวละครให้ได้ completely ห้ามเป็นตัวเองไว้มันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตก่อนเข้าไปในเซตครับจริงๆผมถ้าเลือก ผมเลือก prefer การเล่าเรื่องมากกว่าเพราะผมชอบการเล่าเรื่องมันคือที่คลุมทุกอย่างไว้เลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการฟังเรื่องมาตั้งแต่เด็กไงแบบพวกฟังนิทานฟังดูอนิเมะดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยคือเหมือนมาอยู่ในเส้นเลือดผมเลยแล้วผมแบบเขียนงานอะไรเงี้ยมาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วอะไรเงี้ยก็เลยชอบงานการเล่าเรื่องมากๆอะไรเงี้ยถ้าใจเราเลือก prefer อะไรก็ prefer การเล่าเรื่อง storytelling ครับ โอ้มาจากหลายที่มากบางทีก็ฟังงานคนอื่นมาดูซีรีส์ฟังเรื่องที่คนอื่นเล่าหรือบางทีก็แบบบางคำพูดบางคำอะไรเงี้ยของคนบางคนอะไรเงี้ยก็สะกิดเรื่องที่เราคิดแหละคำว่า passion ของเจฟผมว่ามันคือการที่แบบเราสามารถทำอะไรบางอย่างได้โดยที่เราไม่รู้สึกว่าพรุ่งนี้เราไม่อยากทำอันนี้แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าปีหน้าเราไม่อยากทำนี้แล้วมันคือทำไปโดยที่แบบเราไม่ได้คิดอะไรเราแค่ enjoy ในการทำเลยเหมือนการเล่นเกมอย่างเงี้ยหรือการที่แบบเรานอนดูซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็เป็น passion เหมือนกันนะที่แบบเราทำไปโดยที่เรารู้สึกว่าเอ้ยสนุกดีอะไรเงี้ยมันไม่จำกัดที่แบบจะต้องเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยแค่เรามีความสุขในพื้นที่เราแค่นี้ผมเรียกว่ามัน passion ละผมว่าไอ้ passion ที่แบบรุ่มหลงกับมันในเวลานานที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขียนบทความครับหรือเขียนนิยายอะไรเงี้ยผมจะใช้เวลามันกับมันนานมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านิยายมันไม่เคยมีใครอ่านนะครับผมว่าผมล้มเลิกไปก่อนแต่เขียนบทความผมใช้เวลากับมันนานเพราะว่าแบบเมื่อก่อนผมเขียนใน Facebook แล้วมันจะต้องได้แค่แบบ600กว่า word อะไรเงี้ยซึ่งเขียนยังไงให้มันครบทุกอย่างแต่อยู่ในเนี้ยพอเขียนแล้วมันก็ต้องดีที่สุดเท่าที่ทำได้โดยคำแค่นี้มันก็เลยต้องใช้เวลานานผมใช้เวลาบางทีแบบวัน2 วันเลยกว่าจะเขียนจบบทความหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าผมใช้เวลากับเรื่องที่ทำตอนนี้น้อยลงมากๆคือเมื่อก่อนผมจะแบบไปใส่ใจกับดีเทลเล็กๆที่แบบมันใช้เวลาแบบ2 วัน 3 วันกับแค่จุดเนี้ยจุดเดียวอะไรเงี้ยตอนนี้ผมจะใช้เวลากับมันน้อยลงแล้วก็เหมือนแบบรู้ว่าควรจะทำยังไงให้มันได้ผลลัพธ์โดยที่เราใช้เวลาน้อยลงอะไรเงี้ยอย่างการแต่งเพลงการโปรดิวเพลงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะง่ายขึ้นเพราะเราเหมือนแบบจับทางมันพอได้แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าในบางเรื่องที่เราไม่ถนัดจริงเราไม่ฝืนทำเราจะหาคนที่เข้ามาช่วยเราดีกว่าแล้วเราก็ช่วยเหมือนว่าไกด์เขาในสิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยผมอยากเล่นภาพยนตร์ครับเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมากๆแล้วก็
มันผมเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมอยากเห็นตัวเองในรูปแบบของภาพยนตร์มากๆโอ้เยอะเหมือนกันนะครับคนเดียวผมก็ยังไม่คิดว่าผมจะได้ทำเลยแล้วก็การที่แบบโปรดิวเองเขียนเพลงเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยคิดว่าผมจะทำมาก่อนเล่นซีรีส์เองก็ตามคือมันมีหลายอย่างมากคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่หลังจากนั้นอ่ะคือผมอ่ะเหตุการณ์มันจะมาโดยที่ผมตามความรู้สึกไม่ทันแล้วว่ามันมีอะไรใหม่มากขึ้นอ่ะเรารู้ตัวอีกทีมันก็เหมือนแบบมันก็ผ่านมาก็เราก็ได้ทำแล้วมันก็ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยถ้าเริ่มเขียนเพลงจริงๆแบบเขียนเฉยๆนะครับประมาณอายุแบบ15อะไรเงี้ย14-15แค่เขียนเพลงเฉยๆนะครับโปรดิวจริงจังประมาณ2 ปีที่แล้วเองครับเพิ่งเริ่มแล้วก็เริ่มด้วยความที่ว่าแบบเหมือนแบบเราไม่ได้มีเงินไปจ้างโปรดิวเซอร์ทำเพลงเราก็เลยต้องขายแบบเปียโนอะไรเงี้ยมาทำสตูอะไรเงี้ยมาทำแบบฝึกจากอยู่ใน YouTube อะไรเงี้ยดูเอาอะไรเงี้ยผมคือเมื่อก่อนผมจะคิดว่าแบบเพลงผมมันจะไม่ดีเสมอเลยผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นวะมันแบบทำไมดูแบบแปลกๆวะอะไรเงี้ยผมก็จะแบบทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ยบ้างมากเลยตั้งแต่แบบอายุ15ผมแต่งเพลงเยอะมากแต่ผมทิ้งไปตลอดเลยเพราะรู้สึกว่าแต่งได้ครึ่งเพลงเนี่ยใกล้จะถึงท่อนฮุกแบบพอละไม่เอาละมันแบบแปลกๆเว้ยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าเรากล้าที่จะเขียนมันออกมามากขึ้นอะไรเงี้ยเราไม่กลัวว่าสมมุติว่าเขาอ่านเรางานแล้วลิเกจังเลยเราไม่ได้กลัวในจุดนั้นเพราะว่ามันลิเกอยู่แล้วไม่ใช่เพราะรู้สึกว่ามันแบบมันจะต้องถูกคนจัดอยู่แล้วไม่ว่าทางใดทางหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานเราการแต่งตัวหน้าตาแฟชั่น whatever มันมีคนจัดเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันแค่ว่ายังไงต้องถูกจัดอยู่แล้วก็แค่เอาตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเองอะไรเงี้ยผมก็เลยกล้าที่ทำเพลงออกมามากขึ้นอีเวนแบบผมว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบการทำเพลงอะไรเงี้ยสิ่งที่มันเหมือนเดิมคือมันมีอะไรบางอย่างที่ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะมันเป็นแบบเส้นหนึ่งที่แบบยึดทั้งหมดไว้อะด้วยกันมันอาจจะเป็นผมนั่นแหละนิสัยหรือซาวหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเพลงแรกสุดตอนอายุ15ผมก็เชื่อว่ามันคงจะมีกลิ่นอายที่มันเหมือนกับเพลงตอนนี้ในปัจจุบันอะไรเงี้ยมันก็แบบค่อยๆเรียงร้อยมาอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยทำเพลงเมทัลอะไรเงี้ยไม่เคยทำเพลงแจ๊สอะไรเงี้ยยังไม่เคยทำแต่ชอบไงชอบฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือว่ายังมีศิลปินที่ผมยังไม่ได้ร่วมงานแล้วผมอยากจะร่วมงานอีกแบบเยอะมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสนะคือแบบ Dream Big เลยก็แบบอยากร่วมงานยูชิกิที่จาก X Japan อะไรเงี้ยหรือว่า Billie Eilish IU อะไรเงี้ยซามคิมอะไรเงี้ยครับในขณะที่มันแบบผมเหมือนคิดอะไรบางอย่างมาได้แล้วพอใส่ไปปุ๊บอะแล้วมันเวิร์กอะแล้วมันจะแบบรู้สึกแบบฟินมากเลยมันก็แบบวันนี้แหละมันทุกคนต้องได้ฟังอันนี้ อะไรเงี้ยแล้วผมก็จะฟังท่อนนั้นวนหลายๆรอบเลยถ้าจากที่แบบทุกคนจับทางได้อย่างแรกเลยมันน่าจะเป็นเรื่องของเสียงมากกว่าวิธีการร้องอะไรเงี้ยที่เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแบบเนี่ยการร้องแบบนี้มันคือเจฟซาเตอร์อะไรเงี้ยซึ่งถามว่าผมบอกได้ไหมว่าผมร้องแบบไหนมันมาจากอะไรเงี้ยมันก็บอกไม่ได้แต่ว่าเหมือนแบบมันกลายมาเป็นแบบนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยอันนั้นคือเรื่องนึงแต่ว่าผมว่าอีกเรื่องนึงมันคือการที่แบบการเขียนเมโลดี้ของผมอะไรเงี้ยการโปรดิวซ์ของผมจะเลือกใช้สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอย่างเมโลดี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวพอผมเขียนเพลงออกมาโดยใช้สัญชาตญาณตัวเองแบบล้วนๆเลยอะไรเงี้ยมันไม่มานั่งแบบกดว่าแบบจะต้องแบบเมโลดี้ไหนตรงท่อนไหนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบใช้เซนส์แล้วก็ซาวในตัวที่มันมีอยู่อะไรเงี้ยออกมามันเลยกลายเป็นแบบเมโลดี้ที่เหมือนจะเป็นโน้ตนี้แล้วมันก็จะคล้ายๆกับอันเดิมมันมีกลิ่นบางอย่างอะไรเงี้ยอยู่ติดมาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้ไม่ว่าผมจะทำเพลงไหนมันเมโลดี้มันมีความเชื่อมโยงกันอีเวนต์มันเป็นเพลงคนละสไตล์ก็ตามอะไรเงี้ยเครื่องดนตรีที่ใช้ทุกคนอาจจะเห็นแบบกีตาร์อะคูสติกอยู่แทบทุกเพลงเลยอะไรเงี้ยหรือว่าคีย์บอร์ดซินซาวนี้หรืออะไรเงี้ยบางอย่างมันมีกลิ่นบางอย่างอยู่สอดอยู่ในทุกเพลงอะไรครับผมส่วนมากจะเป็นแบบว่าทรงครับร่างทรง จะเป็นแบบว่าอย่างซิงเกิล7ที่ยังไม่ปล่อยไปถึงซิงเกิล7แล้วผมได้เมโลดี้เพลงนี้มาขณะที่ผมกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วมันแล่นเข้ามาในหัวผมแล้วผมก็อัดใส่มือถือไว้แล้วผมก็เก็บมันไว้แล้วผมรู้สึกว่าทำไมมันถึงมาตอนที่เรากำลังจะเข้าห้องน้ำนะ แล้วรู้สึกว่ามันมาแบบจากอะไรแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอย่างเพลงดื่มๆอะไรเงี้ยก็คือผมทำโดยที่ผมเล่นรอบเดียวแล้วมันก็ออกมาเป็นเมโลดี้นั้นเลยในท่อนฮุกอะไรเงี้ยลืมไปแล้วว่าลืมยังไงเนี่ยคือเป็นอะไรที่รอบเดียว
ไปเลยแล้วก็เป็นแบบเมโลดี้นั้นเลยเนื้อท่อนนั้นก็แบบประมาณนี้แหละท่อนฮุกก็ประมาณนี้เลยในท่อนแรกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นด้วยความที่มันเป็นเซตแรกของเราผมรู้สึกว่าเทคแรกมันสำคัญที่สุดเสมอในเชิงการทำดนตรีเพราะว่าเทค2เทค3เราจะพยายามบิดให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสัญชาตญาณของเรามันจะทำให้เราเป็นตัวเราได้ดีที่สุดตัวเนื้อเพลงครับคือผมจะรู้สึกว่าตัวผมจะเขียนเพลงออกมาดูเป็นเชิงในบทกวีอะไรบางอย่างฟิลนั้นอ่ะมันจะมีคำบางอย่างที่มันออกมาด้วยความที่เราอ่านหนังสือหรือว่าเราเสพพวกงานศิลป์อะไรประเภทเนี้ยเยอะมากๆอย่างพวกhistory ผมเป็นคนอ่านประวัติศาสตร์เยอะอะไรเงี้ยแล้วในประวัติศาสตร์มันก็จะมีพวกเนี่ยมีกวีมีโพเอมมีแบบอะไรอย่างเงี้ยที่มันเปรียบเปรยชีวิตหรือว่าการพรรณนาชีวิตที่เป็นแบบฟิลนี้อะไรเงี้ยช่างในตัวของอนิเมะก็ตามเวลาอนิเมะเราจะเห็นศัพท์อะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นคำแปลประมาณเนี้ยหรือว่าหนังเวสเทิร์นที่มันเป็นคำอะไรไหมซึ่งถามว่าผมจะหยิบคำแบบที่อย่างโบกี้อย่างเงี้ยมาใช้ผมก็แบบทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสไตล์เขาเลยอะไรเงี้ยอย่างตัวผมเองผมก็ใช้ตามเซนส์ของผมเหมือนกันที่แบบอยากใช้คำนี้อะไรเงี้ยทุกคนมันมีสไตล์ของตัวเองในศิลปินแต่ละคนเงี้ยผมเองก็รู้สึกว่ามันมาจากงานเขียนงานศิลป์ทุกอย่างที่ผมเสพออกมากลายเป็นแบบคำว่าเจฟซาเตอร์ถ้าน่าสูงสุดในการทำเพลงเหรอครับผมอยากทำเพลงที่มันแบบมันไม่มี boundary จริงๆอะที่แบบต่อให้เป็นคนประเทศไหนฟังเพลงเนี้ยเขาก็รู้สึกฟีลไปกับมันอย่างเพลง Ed Sheeran อะไรเงี้ยหรือว่าเพลงอินโดนีเซียอย่าง Tulus อะไรเงี้ยที่เราก็ไม่ได้ฟังเข้าใจเพลงอินโดนีเซียหรือเพลงสากลบางเพลงเราก็ยังฟังคำไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่มันทัชจริงๆจนเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าใจเพลงนี้แต่เราเข้าใจความรู้สึกของเพลงนี้เฉยๆอะไรเงี้ยผมอยากทำเพลงนั้นที่มัน global จริงๆออกมาให้ได้ผมไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นหรอกผมสนใจแค่ว่าในวันนี้ผมทำงานออกมามันเป็นตัวผมมากพอหรือยังมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนงานเพลงมันจะไปขับเคลื่อนวงการเพลงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นหน้าที่ของคนอื่นไปคิดต่อผมสนใจแค่ว่างานผมมันออกมาเป็นยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราไปคิดว่างานนี้เราจะส่งเสริมงานเพลงทีป๊อปอะไรเงี้ยงานเราจะออกมาแบบแปลกๆเลยมันจะเป็นแบบไม่ใช่หรือว่าเราไปสนใจว่าคนฟังแบบตอนนี้เป็นคนฟังแบบต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นไม่ใช่เราละมันเป็นโฟกัสผิดจุดเราต้องมาโฟกัสว่างานเรามันออกมาเป็นเราดีที่สุดหรือยังเพราะว่าสุดท้ายแล้ววงการเพลงไทยมันจะขับเคลื่อนด้วยความแตกต่างของศิลปินแต่ละคนเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยิ่งเราเป็นเรามากเท่าไหร่ทุกคนมันมีความยูนิคไม่เหมือนกันผมก็มีความต่างไม่เหมือนกันยิ่งเราเอาความต่างของเราตรงนี้ออกมาเท่าไหร่มันจะไปขับเคลื่อนวงการเพลงเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นมันไม่จำเป็นโฟกัสแค่เรื่องว่าเราเอาตัวเองมากพอหรือยังมากกว่าถามว่ามีผมแค่เชื่อว่าเขาจะแบบอย่างเพลงดึมๆอะไรเงี้ยก็จะเชื่อว่ามันไม่โยกหัวไม่ได้ในท่อนฮุกมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบนั่งฟังอย่างเงี้ยพอจังเลย อะไรเงี้ยมันแบบมันจะต้องมีอย่างเงี้ยเพราะด้วยความเบสความกลองอะไรที่แบบใส่ลงไปมันทำให้เรารู้สึกว่ามันผิดกฎหมายถ้าเราจะไม่โยกคือมันไม่มีคำที่ผิดครับบางทีผมก็ร้องไม่เหมือนเดิมไม่ใช่คือมันมีเขาเรียกอะไรเวลาที่เราทำเพลงครับมันจะมีเสียงเนี้ยดื่มเสียงเสียงอะไรเงี้ยมาแล้วผมว่ารู้สึกว่าอันนั้นมันคือเสียงผมที่แบบดื่มอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นทุกคนว่ามาร้องสดเลยต้องร้องเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แค่ฮัมไปกับเมโลดี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นคำเดียวกันตี 1 ตี 2วันนี้นั่นคือเริ่มนอนประมาณนั้นบางทีจะเลยไปตี 3 ตี 4ก็มีครับตี 1 ตี 2 ช่วงแบบทุ่ม 1 2 ทุ่มประมาณนี้ครับแล้วก็แต่มันต้องลากยาวไปจนแบบตี 2เหมือนกันแต่ห้ามมีอะไรมาแบบขัดจังหวะอะไรเงี้ยครับผมถ้าผมสมมุติว่าผมเขียนเพลงเสร็จแล้วผมจะยังไม่ทำดนตรีในวันนั้นเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าสมมติว่าผมทำดนตรีในวันนั้นมันจะหยุดได้แค่ตี 2 ตี 3อะไรเงี้ยมันต้องหยุดแล้วอะไรเงี้ยมันจะขัดมูดอะไรเงี้ยก็เลยแบบจะแบ่งเวลาในการสมมติเขียนเนื้อเขียนคอร์ดวันหนึ่งทำดนตรีวันหนึ่งแต่ถ้ามีเวลาก็ทำทั้งหมดครับช่วงบ่ายครับบ่ายโมงบ่ายถึงบ่าย 3อะไรเงี้ยผมประมาณนี้ซ้อมดนตรีอธิบายให้เขาฟังก็ซ้อมดนตรีซ้อมอย่างอื่นซ้อมอะไรนะ
เออสักทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรเงี้ยจะคุยกับใครล่ะตอนนั้นไม่มีใคร เออผมว่าถ้านัดเพื่อนผมจะนัดช่วงเวลานั้น เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่ารีแลกซ์มากเพราะผมแบบก็เจอตอนกลางวันแล้วมันรู้สึกเครียดค่อนข้างเครียดอะไรเงี้ยแสงแดดมันทำให้ผมรู้สึกมันเหนื่อย รู้สึกว่าตอนคืนมันรีแลกซ์กว่ารู้สึกว่ามันสามารถชิลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยช่วงค่ำๆครับแบบ2 ทุ่มอะไรทุ่ม2 ทุ่มประมาณนี้บางทีผมก็มาช่วงเช้าบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่วันว่าผมแบบตารางมันเป็นยังไงเพราะว่าทุกวันนี้ต่อให้ผมจะบอกว่าผมนอนตี 1 ตี 2แต่ว่าบางทีตารางงานมันเป็นแบบช่วงเช้าอะไรเงี้ยผมก็จะนอนเร็วกว่านั้นแตกต่างมากไปตามช่วงเวลาและสถานที่คือบางทีผมก็ลืมกินข้าวเช้าบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นอันตรายนะครับมันคือการฟาสติ้งคือมาฟาสติ้งแบบว่าธรรมชาติมากอะไรเงี้ยก็จะกินส่วนมากจะกินวันละ2 มื้อถ้าสมมติว่าผมลืมกินข้าวเช้านะฮะแต่ว่าถ้าช่วงแบบเล่นฟิตเนสหนักๆอะไรเงี้ยก็จะกินแบบ3 หรือ 4อะไรเงี้ยถ้าในวันที่รูทีนปกติจะเริ่มกินข้าวเช้าประมาณบ่าย 2ครับยังเรียกข้าวเช้าอยู่ในมือ ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มผมจะชอบออกกำลังกายคนเดียวที่บ้านเงียบๆผมไม่ชอบแบบอยู่ในฟิตเนสที่มีคนดีไม่รู้เป็นอะไรก็พยายามจะให้ได้แบบว่า3 วันต่ออาทิตย์ครับวันเว้นวันอะไรเงี้ยแต่มันไม่ค่อยได้หรอกครับช่วงเช้าครับช่วงแบบตื่นแล้วยันไปถึงแบบ5 โมง 6 โมงอะไรเงี้ยช่วงปล่อยใจฝันผมปล่อยใจมันไม่ใช่เช้าของผมคือตอนเที่ยง11 โมงเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเช้าสำหรับผมครับตื่นเช้ามากเลยคือตื่น10 โมงเนี่ยตื่นเช้ามากถ้าให้เลือกอันหนึงเหรอครับผมชอบตอนไปเพอร์ฟอร์มมากกว่าเพราะนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมชอบร้องเพลงด้วยชอบเขียนเพลงอะไรเงี้ยมันคือเหตุผลที่ทำให้ผมอยากเป็นแบบศิลปินอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนแรกๆคือการไปเล่นคอนเสิร์ตที่สมัยเรียนอะไรเงี้ยขึ้นคอนเสิร์ตกับเพื่อนแล้วก็คนดูประมาณ30 คนแค่นั้นก็รู้สึกว่าแบบมันสนุกมากแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยผมรู้สึกว่านาทีที่ผมแบบได้ร้องเพลงกับทุกคนเอเนอร์จีมันเหมือนเชื่อมมันเหมือนแบบเรามาทำอะไรบางอย่างด้วยกันสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยร้องเพลงเดียวกันท่อนเดียวกันอะไรเงี้ยมันจอยมากๆเลยผมรู้สึกว่าผมอยู่ได้ไปเรื่อยๆเลยเมื่อก่อนผมอาจจะไม่ได้มีความสุขกับตรงนี้เท่าวันนี้ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าผมไม่รู้ด้วยว่าคนจะร้องเพลงเราได้มากแค่ไหนแล้วก็คนจะแบบจอยไปกับไวบ์เราแค่ไหนอะไรเงี้ยเรายังกลัวเรายังตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบขึ้นเวทีเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของเราอยู่เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบพอเวลามันผ่านไปผมกลายเป็นว่าผมค่อนข้างจะรีแลกซ์มากๆในตอนขึ้นเวทีอาจจะตื่นเต้นบางๆในตอนเพลงแรกหรืออะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้นผมจะรู้สึกว่ามันเซฟมากผมจะรู้สึกว่าทำอะไรก็ได้บนเวทีมันก็เลยรู้สึกว่าจอยกับในการที่แบบเพอร์ฟอร์มทุกครั้งเลยทุกครั้งที่แบบมันไม่มีดนตรีอ่ะแล้วเราให้เขาร้องเพลงของเราไปอะไรเงี้ยผมจะจำมันจะมีเวอร์ชั่นที่มันต่างกันมากๆเลยนะเพราะผมไปหลายประเทศมากแล้วผมจะร้องเพลงอย่างเพลงแค่เธออะไรเงี้ยมันจะมีท่อนที่แบบผมหยุดไปเลยแล้วให้เขาร้องอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นคนประเทศอะไรเขาจะร้องเพลงภาษาไทยได้ชัดมากชัดกว่าผมเองแล้วก็ผมจะจำโมเมนต์เนี้ยทุกๆประเทศผมจะจำไว้หมดเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คือถ้าให้พูดถึงเพลงอ่ะมันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดในของแต่ละประเทศสำหรับผมเสมอมันจะเก็บอันนี้ไว้แล้วก็รู้สึกว่าเป็น energy ที่แบบดีมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆที่เขาบางทีก็ไม่ได้เข้าใจเพลงหรือทุกวันนี้ก็ยังงงกันอยู่ว่าสรุปแล้วมันเป็นเพลงรักหรือเป็นเพลงเศร้าอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ตีความในแบบของตัวเองแล้วก็ร้องมันออกมาในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็น energy ที่แบบดีมากๆผมเคยคิดว่าแบบถ้าสมมติว่าเราทำงานจนเราได้แบบถึงโกเราแล้วอะเราก็จะแบบสามารถอยู่สบายๆได้แล้วอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงๆผมรู้สึกว่ากลายเป็นว่าผมอะอินกับพาร์ทที่เราได้ทำอะไรเงี้ยมากกว่าการที่เราอยากจะพักผ่อนผมก็รู้สึกว่าผมชอบทำงานมากแล้วก็ไม่เป็นพาร์ทเพลงพาร์ทหนังพาร์ทรายการหรือ whatever หรือสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่ามัน enjoy มากๆเลยในการที่ตอบคำถามหรืออะไรเงี้ยหรือว่าคุยหรือร้องเพลงหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้ยังรู้สึกว่าอยากจะทำงานในทุกๆเดือนทุกๆวันอะไรเงี้ยอยู่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่คือการทำงานมันคือการที่แบบ
เราคิดเองว่ามันคือการทำงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่การทำงานเสมอไปอะไรเงี้ยมันคือการที่เรามาเล่นสนุกแหละในช่วงเวลาที่เรายังสามารถทำมันได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยก็อยากจะลองทำไปเรื่อยๆก่อนยังไม่ได้มีแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบขับมาจอดตรงนี้แล้ววิธีถอยรถต้องถอยกลับไปยังไงวะอะไรเงี้ยยังไม่ได้คิดถึงจุดจบของมันอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ enjoy ไปกับโมเมนต์ก่อนผมว่าสิ่งหนึ่งเลยคือผมไม่ได้คิดว่าผมมาว่าลุกขึ้นมาเพื่อทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ล้มด้วย ผมไม่ได้คิดว่าผมจะลุกหรือล้มคือมันคือการทำสิ่งที่ตัวเองชอบไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าอนาคตมันจะเป็นแบบไหนทำไปก่อนคือตอนแรกผมจำได้เลยมีคนบอกให้ผมเล่นซีรีส์เมื่อก่อนมันจะกลายเป็นว่าผมอะเหมือนปิดโอกาสว่าผมไม่ชอบเห็นหน้าตัวเองอยู่บนทีวีเลยอะไรเงี้ยผมขอแค่ซิงค์พอเอาหาคนอื่นมาเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยผมเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนอะไรเงี้ยถ้าจะบอกว่าจุดเปลี่ยนคืออะไรคือมันเป็นการที่ผมแบบเปิดมากขึ้นมากกว่าที่แบบคือเหมือนพอเรามีภาพที่เราอยากจะเป็นแบบมากๆอะไรเงี้ยแล้วเรากลัวว่าคนอื่นจะมองเราเป็นยังไงมันจะกลายเป็นว่าเราปิดจากทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยสิ่งที่ทำให้ผมกล้าที่จะทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันคือการที่แบบเราไม่แคร์แล้วว่าคนจะจัดยังไงเราก็เป็นเราไปแบบนี้แหละจะชัดยังไงก็เรื่องของเขาเราแค่มีความสุขในการทำทุกสิ่งทุกอย่างไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยไม่คิดว่าโหเดี๋ยวอันเนี้ยจะไปสำเร็จใน2 เดือนต่อไปหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการว่าแบบทำอันนี้แล้วแฮปปี้หรือเปล่าสมมติว่าอินเทอร์วิวเนี้ยแฮปปี้หรือเปล่าสมมุติอินเทอร์วิวนี้มันจะไม่เพลงมันดังขึ้นหรือเปล่าอะไรไม่ได้คิดถึงตรงนั้นมันแค่คิดว่า enjoy กับตอนนี้หรือเปล่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเปิดมีอะไรเข้ามาก็ทำถ้ามันเหมาะกับเราก็ทำไปเรื่อยๆโดยที่อยู่ดีๆรู้ตัววันหนึ่งก็อ้าวเรามาอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่คิดเลยว่ามันมาจากอันไหนวะมันมาจากก้อนไหนวะที่มันเกิดมาอะไรเงี้ยมันคือทุกก้อนรวมกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วจนกันมาเป็นเจฟส์นาเตอร์ในทุกวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามีแพชชั่นอะไรก็อย่าไปคิดว่าคาดหวังว่ามันจะได้อะไรจากสิ่งที่เราทำมันแค่ว่าเราทำไปเรื่อยๆมีความสุขกับมันแค่นั้นพอถามแค่ว่าเรามีความสุขกับมันอยู่ไหมในทุกวันนี้อะไรเงี้ยถ้าไม่มีความสุขก็หยุดมันไม่จำเป็นว่าโอ้โหฉันต้องแพชชั่นตลอดเวลาแบบฉันต้องทำมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดร้องเพลงไปเลยประมาณเดือนหนึ่งหรือว่าหยุดแต่งเพลงเล่นกีตาร์อะไรเงี้ยไปเลยมันก็กลับมาทำใหม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้แพชชั่นแบบที่คนมันจะมีโฆษณาที่แบบแพชชั่นคือการทำทุกอย่างมันคือการแพชชั่นคือแพชชั่นคือการทำอะไรที่แบบสนุกเราสนุกหรือเปล่าแค่นั้นแหละมีความสุขหรือเปล่าแค่นั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ keep doing สิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยผมแล้วก็มีความฝันได้มันไม่เรื่องผิดนะครับมันไม่ใช่การคาดหวังแค่เราทำไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งมันก็จะถึงตรงนั้นเองหรือไม่ถึงก็ไม่เป็นไรตราบใดที่เรามีความสุขเพราะว่าประเด็นของชีวิตมันคือไม่ใช่ว่าเราทำความฝันสำเร็จหรือเปล่ามันแค่ว่าเรามีความสุขหรือเปล่าในชีวิตที่เรามีแค่นั้นเอง